สวัสดีครับ YouTube Channel D Big Bike นะครับหรือร้านดีเจริญยนต์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถ Big Bike มือ 2วันนี้พามาชมในมุมซ่อมบำรุงนะครับอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ขอมาแทรกหน่อยแล้วกันพอดีมันมีเคสเข้ามาพอดีนะครับหลายคนคงเคยได้ยินว่าBig Bike ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ไม่ควรกระตุกในที่นี้คืออะไรอารมณ์รถแบตหมดสตาร์ทไม่ติดเข้าเกียร์2กำคัตให้คนช่วยเข็นข้างหลังดันแล้วก็ปล่อยคัตจนรถข้อเหวี่ยงมันหมุนจนรถสตาร์ทติดนะครับถามว่าโดยหลักการเนี่ยโอเคถ้าฉุกเฉินจริงๆทำได้แต่แนะนำว่าไม่ควรจะทำบ่อยหรืออีกกรณีหนึ่งคือรถสตาร์ทไม่ติดเอาแบตมาพ่วงนะครับแล้วก็ฝืนสตาร์ทชึ่งไปเรื่อยๆเหมือนจะติดแต่ไม่ติดโอกาสที่อะไรหลายอย่างมันจะเสียหายมันมีนะครับคือจริงๆหลักๆเนี่ยหลายคนคงนึกถึงเรื่องไดสตาร์ทนะครับมักจะเจออยู่ในรถหลายๆรุ่นโดยเฉพาะรถยุโรปแต่วันนี้ไดสตาร์ทเนี่ยตัดปัญหานั้นไปมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ทำไมถึงห้ามกระตุกทำไมถึงห้ามฝืนนั่นคือเรื่องของตัวลูกปืน one way starter นะครับวันนี้พามาดูไม่รู้เป็นอะไรกับรถอิตาลีนะครับรู้สึกว่าในหลายๆค่ายในหลายๆรุ่นเนี่ยขอไม่ระบุเป็นยี่ห้อชัดเจนแล้วกันมักจะเจอนะครับว่าตัวลูกปืน one way เนี่ยมันชอบเสียด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่หลักๆมาจากการกระตุกแหละอย่างที่ผมบอกโอเคฉุกเฉินจริงทำได้แต่ไม่ควรทำพั่มเพื่อนนะครับอย่างในมือเนี่ยผมมี one way อยู่2ชุดนะครับลูกปืน one way starterอันนึงเป็นของอีกคันหนึ่งอันนึงเป็นของอีกคันหนึ่งนะครับถามว่าลูกปืน one way มันคืออะไรนะครับตามชื่อ one แปลว่า1 way แปลว่าทางนะครับลูกปืน one way ก็คือลูกปืนทางเดียวสังเกตเนี่ยตอนนี้ในมือผมเนี่ยจะมีเฟืองทั้งหมด2ชุดนะครับผมแยกออกมาให้ดูคร่าวๆมันจะมีเฟืองตัวนี้กับเฟืองตัวนี้เกี่ยวอยู่ในชุดตัว starter นะครับก็คือขบเข้ากับตัวไดสตาร์ทแล้วก็พ่วงกับข้อเหวี่ยงแหละเพื่อเวลาให้เรากดไดสตาร์ทแล้วข้อเหวี่ยงหมุนเกิดการจุดระเบิดเครื่องก็จะสตาร์ทติดนะครับone way คือมันจะหมุนได้ทางเดียวอันนี้ผมมือขวานะครับผมจะล็อกอยู่ที่เฟืองตัวนี้ส่วนมือซ้ายผมจะล็อกอยู่ที่เฟืองตัวนี้นะครับสมมุติถ้าเกิดเราหมุนตามเข็มผมจะหมุนไปไม่ได้ถ้าผมกำมือขวาไว้ถ้าผมล็อกมือขวาไว้อย่างนี้นะครับมันจะหมุนไปไม่ได้แต่ถ้าเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาในตัวมือซ้ายของผมนะมันจะสามารถหมุนได้สังเกตดูนะถ้าดูจริงๆเนี่ยตัวนี้หมุนแต่ตัวนี้จะไม่หมุนแต่สมมุติถ้าเกิดผลหมุนทวนคือหมุนตามเข็มมันจะไปด้วยกันทั้งคู่นี่คือคำว่า one way แต่โดยปกติลูกปืนมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาเอาง่ายเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับเรายกล้อลอยขึ้นมาอันนึงไม่ใช่ขับยกล้อนะหมายถึงอาจจะขึ้นสแตนให้ล้อมันลอยขึ้นมาแล้วเราลองปั่นสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นั่นคือลูกปืนปกติแต่คำว่า one way ก็คือมันจะหมุนได้แค่ทางเดียวชุดนี้มันก็จะขบอยู่กันในตัวอย่างที่ผมบอกคืออยู่ในไดสตาร์แล้วก็พ่วงกับตัวแข็งชาร์ปนะครับซึ่งในกรณีที่ผมบอกนะครับโอกาสที่เรากระตุกมันไม่ได้เป็นทุกครั้งนะครับบางทีเราเข็นรถกระตุกแล้วมันพลาดบ่อยๆเข้าหรือมันเกิดเหตุการณ์ที่มันเหมือนจะติดแต่ไม่ติดไปขบหรือไปอะไรก็ว่านไปนะครับแล้วปรากฏว่าลูกปืนมันมีการสึกแล้วมันแตกนะครับอย่างนี้อันนี้อาจจะมองภาพไม่เป็นลูกปืนนะครับเพราะลูกปืนเนี่ยอันนี้คือเสื้อลูกปืนวันเวนะครับสังเกตสปริงอะไรมันกระเด็นกระดอนออกมาแล้วดูลูกปืนมันอันนี้คือตัวไส้ตัวเม็ดลูกปืนข้างในนะครับเขาเรียกว่ามันกระจายไปเรียบร้อยแล้วโอเคคันนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากการกระตุกนะครับคันนี้เกิดจากการที่ว่าผมเช็คเบื้องต้นเนี่ยโอเคลูกค้าออกรถไปสักพักนั่นแหละปรากฏว่าเอากลับมาพอสตาร์ทไม่ติดพอมานั่งเช็คปุ๊บ1สายเมนพังสายเมนนี่คืออะไรสายเมนจากขั้วบวกวิ่งไปที่ไดสตาร์ทเนี่ยไม่เชื่อมหากันเรียบร้อยแล้วก็คือมันละลายเลยแล้วก็ไดสตาร์ทกระจายเหมือนกันไดสตาร์ทก็ละลายนะครับรวมถึงอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับระบบสตาร์ทนี่คือพังหมดรวมถึงเจ้าตัวลูกปืนวันเวด้วยข้อสันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะเกิดจากการโอเคอาจจะรถสตาร์ทไม่ติดหรือแบตไม่มีกำลังแล้วพอไปพ่วงฟื้นมือชิกคือมันไม่ติดแล้วก็ชิกไปเรื่อยๆจนโอเคมันร้อนมากเกิดความร้อนสะสมที่มันร้อนมากแล้วมันก็เลยพังทั้งระบบรวมถึงลูกปืนนี่ก็เลยกระจายด้วยวันนี้เลยพามาให้ดูนะครับก็ข้อแนะนำอย่างที่ผมบอกนะครับการกระตุกเนี่ยบางคนผมเจอเยอะนะครับรถไม่ค่อยได้ขับทุกครั้งที่จะขับต้องมากระตุกแล้วก็สตาร์ททิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงไม่ค่อยแนะนำถ้าคิดว่าไม่ค่อยได้ขับหาซื้อสายชาร์จไปเลยดีกว่าเส้น 1,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่าถามว่าลูกปืนวันเวมันเสียทีนึงเป็นเรื่องเลยนะครับอย่างตัวชุดเนี้ยที่ผมบอกนะครับมีชุดที่1กับชุดที่2ชุดที่1เนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนออกมาเรียบร้อยแล้วอันนี้อยู่ในรถสปอร์ตรุ่นหนึ่งแล้วกันแต่ผมไม่ขออนุญาตพูดว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับจริงๆศูนย์บ้านเรามีไหมเคยมีแต่เหมือนมีการเปลี่ยนถ่ายดีลเลอร์นะครับมันเลยทำให้ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยรุ่นเนี่ยเขาจะเรียกรีคอร์ไปเปลี่ยนเจ้าชุดนี้หมดเพราะมันเกิดเหตุการณ์ว่าสตาร์ทติดยากสตาร์ทมีเสียงไดหมุนชึ่งดัดแบตแรงเลยแหละแต่ปรากฏรถสตาร์ทไม่ติดเขาก็จะเรียกไปเปลี่ยนแต่ปรากฏว่าศูนย์เราไม่รู้จะไปเคลมกับใครผมก็เลยจากการสั่งจากที่อิตาลีมาเองเลยนะครับก็เรียบร้อยแล้ว10 วันมาเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วกับเจ้าอันนี้ก็เพิ่งสั่งมาอันนี้ก็คือของเครื่องบล็อกข้างหน้านี้เลยมันจะเป็นชุดใหญ่กว่าหน่อยอย่าบอกว่าลูกแค่เนี้ย
ในมือนี่ผมประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับเห็นแค่นี้ 30,000 กว่าบาทไม่รวมที่จะต้องเปิดตูดเพื่อเปลี่ยนไอชิ้นนี้นะโดยปกติจริงๆอ่ะอย่างโอเคหนังในชิ้นไอคันเนี้ยขออนุญาตพูดเป็นคันนี้นะในตัวลูกปืนวันเวเนี่ยมันโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นอารมณ์เหมือนพร้อมทำให้เปลี่ยนนะครับบางทีโอเคบางทีโอ้โหเปลี่ยนวันเวทีนึงต้องยกเครื่องลงมาขนาดนี้เลยเหรอในหลายๆรุ่นเอาว่า 80% น่ะมันไม่จำเป็นต้องยกลงมาขนาดนี้แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนฝาอาจจะเปิดชัมคัทหรือเปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือเปิดฝาของมันเลยแยกออกมาแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยโดยที่เราไม่ต้องยกเครื่องลงนะครับแต่โอเคในตัวเนี้ยมันจะพิสดารกว่าเขาหน่อยเจ้านี่ 30,000 ไม่พอต้องยกเครื่องลงมาจากตัวรถแล้วก็เปิดตูดเพราะว่านะเจ้าตัวชิ้นเนี้ยมันซ่อนอยู่ข้างในสุดในชิ้นในสุดตรงนี้นะครับแล้วข้างบนเนี้ยจะเป็นห้องเกียร์คือจะเป็นเฟืองเกียร์เป็นอะไรมากมายแต่อันนี้คือผมเปิดออกมาละก็ลูกปืนมันเพิ่งมาพอดีอันนี้ก็ต้องสั่งอิตาลีเหมือนกันสั่งอิตาลีเหมือนกันนะครับก็เลยพามาชมแล้วกันพามาชมนะครับก็คือเรื่องถามว่าคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรบอกคือเน้นบ่อยครั้งบางคนนึกไม่ออกว่าอ้าวทำไมกระตุกไม่ได้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจริงๆกระตุกมันก็กระตุกได้แต่โอกาสที่จะพังมันมีถึงแม้อาจจะใช้คำว่าไม่ใช่ว่า 60-70% พังหรอกอาจจะแค่ 20%ทำประมาณ10 กว่าทีอาจจะมาพังที่ครั้งที่11ก็ได้อันนี้มันระบุไม่ได้นะครับแต่อย่างที่มาบอกนะครับการที่โอเคบางทีรถเกิดปัญหาจอดนานหรืออะไรก็ว่าไปมันไม่ได้เป็นเรื่องแค่แบตอ่อนอย่างเดียวไม่มั่นใจหรือว่าอะไรก็เข้าศูนย์หรือว่าเข้าอู่ให้ช่างเช็คดีกว่าเพราะบางทีเราไปลามบางทีไปฝืนมากเนี่ยมันจะบานปลายนะครับวันนี้โดยประมาณนะครับพามาดูมุมสวิตช์ซ่อมบำรุงในร้านผมแล้วกันมันอาจจะลกๆนิดนึงแต่สไตล์ของมุมช่างแล้วกันนะครับโอเควันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบางคนเนี่ยแต่งรถแบบสดตีนเลยแต่งทุกอย่างทุกจุดที่ทำได้ยกเว้นการแต่งตัว